การต่อสู้กันระหว่างชาโดว์พาราดินสายโอเวอร์ลอดสายเก่าออนไลน์กับอันนี้ใช่ป่าวะเป็นโคเด็ดกับอควาฟอร์สายเมลตอมปักมากอ่ะมันบอกที่แปะมันบอกให้ผมสับเด็กไม่ค่อยได้นะครับเจ็บมืออย่างนี้สิเปลี่ยนสองครับเนี่ยเปลี่ยนสองนะครับพูดหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเย่อาจจะติดขากล้องนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะฮะเรางบน้อยมาแบบโอ้เกือบนะลืมก่อนไปเลยจบเทิร์นครับดีหยิบได้พอดีเกือบไม่ได้แล้วได้อินเดย์จะไปลินใจตอนนี้ก็จะเห็นกูแพ้แล้วครับเกลขึ้นมือนะครับขึ้นไปครับบ่ายใช่ไหมก็เห็นเพื่อนบอกว่าบ่ายกันไม่ตีใช่ไหมจบเทิร์นตีไม่กล้านะจบเทิร์นพี่แต่ขี้เปล่าขี้อะไรไม่รู้เรื่องตีแวนครับกลัวเหรอไว้เช็คไม่มีติ๊กเกอร์ครับก็ต้องสกิลไหมสกิลอะไรมันต้องตีไปครั้งที่3ตัวเราโง่เองไม่ต้องไล่เป็นร่างวัตตาของกูไม่ใช่แล้วจากนั้นก็สกิลจริงอะไรโชว์คือมือครับรู้แล้วนะขอให้หน่อยคอครับสกิลของเนวาทิ้งดอใช้ได้เลยอะจากนั้นก็ตีไม่ยอมตีป้องกันมิดพี่โชว์หยิบการไปไม่ป้องกันครับนิวติ๊กเกอร์ครับมาอีกอะใครครับมันจะมาอย่างนี้ไหมไรครับเอามาแล้วนะครับตัวเหี้ยไม่ใช่ขอโทษครับเอาจริงๆนะไม่มีไม่เอาผมว่าต้องเสนองานเลยมิวตีข้างครับให้ไปเลยบูทตีครับ16,000ว้าวไม่ปล่อยไม่ปล่อยคืออะไรโทรเรียกมาดินิวจบเธอนี่เป็นนิวต่อไปไหนวะนี่คือตึกนิวที่เกิดสักครู่นะไปดีบายแล้วครับของมึงตีข้างนู้นใครอ่ะตาต้องการครับตีข้างนู้นปล่อยครับตีแวนไม่กล้าครับสแตนลังดีมากตีไม่จบเลยผิดแล้วเว้ยกูข้ออะไรข้อไปดูนี้ข้ออะไรไม่เอาขอโทษครับตีการ์ดตีเลียไม่เฮ้ยเดี๋ยวไม่ตีแวนโนการ์ดเช็คสแตนไหมสแตนนิเกอร์โดนข้างข้างเลียการ์ดสกิลอ่อนมาตีไปครั้งที่3ฮิตเปิด5 ใบไม่มีครับอะไรจุ๊บมิ้วอยู่ไหนตัดได้ครับมิ้วอยู่ไหนเขานำเสนองานกันใช่ไหมมาหนึ่งนะจะอะไรก็นำเสนองานพ่อพ่อยอ่ะจากนั้นก็ขอเยี่ยอะไรมาจิ๊กล้อนะนำเสนองานตัวขอดูครับบนมือหน่อยมีเปิดล้ออยู่ในโรงเรียนแล้ว5 ใบครับเดี๋ยวสักครู่นะเอ้ยจะบ้าเลยนำเสนอสิมันเป็นงานIFเขาต้องนำเสนอโรลิโจมอ่ะตีแวน14,000จุ๊บทำไมถูกแต่เป็นอย่างนี้ประวัติอันนี้ถ่ายทำช่วงใกล้จะประกาศผลไม่มีติ๊กเกอร์ครับเตีย2 ใบครับเรียนกันอันนี้ถ่ายทำช่วงใกล้สอบใกล้จะประกาศผลไม่ต้องห่วงเสียงดังหน่อยโอ้จุกครับจบเกินมันโทรหาเกินไม่ถูกเห็นเกินมาถามหานี่ว่าทำไมไม่ถูกนั่นเสนองานอยากจะบ้าตาย
ตีแวนครับเอ้ยตีข้างครับ อุ้ยใครได้ให้วะ เขาซื้อพวกประมาณได้แล้ว 18ครับ บัวละแสนไม่ใช่ ตีแวน เท่าไหร่ ผมมาน้ำเสมอกับที่ กี่ขีด 16,000ขี้เดียว ไม่กันผม Hand power เช็คโม สกิลมาตีฮิต ไม่อยู่ไปรับ ยั ฟัง ได้แล้ว แกมเช็คโมขอดูกราฟมือหน่อยครับ จะบอกว่ามันไปแข่งกอล์ฟนี้แล้วกัน แข่งก๊อก แข่งตีกอล์ฟมันฟัง มา โอ้ไม่น่าเชื่อ เข้ามา ตีข้างครับ16,000 แข่งตีกอล์ฟมันฟัง เจออะไรที่เหนือกว่ามันก็ต้อง บอกให้ได้เงินรางวัลเดี๋ยว ทิ้งเงินของตัวเอง มันก็ไม่ชนะ 60,000โอเค ถ้าเข้ารอบมันก็ได้2-3,000 ไอ้หรอเมื่อกี้ตัวนี้ตีไหน มันชนะมั้งไม่ชนะมั้ง ตัวเนี้ย มัน ตี ก็ได้ ข้าง ตังค์ อ๋อ นะ โอเคกาดถือว่ากาดไปแล้ว คุ้มค่าได้กอล์ฟนะ ขอ ไม่กล้องมันแพงไง ตีแวน ได้วัน 14,000 กลางสนาม แล้ว มัน มี ก็ได้ เช็ค ตีแวน23,000 2เค เอาสาม ไปแข่งกรรมได้2-3,000กัน 31,000 2 ใบไม่มีอะไรเลย โอ้โห นี่แหละที่ ตีแวนก็14,000 ป้องกันครับ จบเติร์น เกือบตายครับ โอ้โหเยไม่น่าเลย ไม่น่ากาดเลย ไม่ได้กระปุนไม่ได้ไปเกิด ได้ฮิวทิกเกอร์เฉยไรมิลสโตนตีข้างครับ ให้ไปเลย ตี เอ้ แวน ให้ไปเลย ตีแวนครับ เท่าไหร่ 16,000เอง นี่ไง เจ๊กไว้ที่1ไว้2ไม่มีอะไรเลยบูทตีแวน18,000 แต่เรา เอ้ยอืม ตีแวน ก็ไม่แน่ เขาบอกรอขู่รอง่าย ตีแวนก็13,000 นี่มัน 2 เลย เอ้ย ครูอะไร ครับ ส่ง ดู ได้ บานาเมฆ ครูอะไร นี่เว็บครู รอพลังข้างนี้ บีละเมฆป่ะมึงเห็นเว็บครูไม่หนู 21,000 คิดเต็ดบอล จับอะไรที่มันเป็นการ์ตูนหรือเฟซบุ๊กอะไรชอบงาน จบเทิร์นครับผม โหดชิปกูแกนี่ชอบหมดอ่ะ ใจเย็นๆหนุนเอ้ย ผมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เดี๋ยวแล้ว มันมาแล้ว การเอกสารออนไลน์เป็นแปลไทยมาจากไหน ฮอตไลท์ มันมาแล้วตัวเฮีย ว่าครูเรา เหลือก๊อต จุ๊บ เฮ้ยใครได้ให้ เพราะว่าซาต้องพิเศษเลยบอกเปิดเรา ของ แข่ ดี ง เน กอ อะ ล์ฟลำปาง 2K เนาะ กี่เดียว คือบอกกู สอง ไป ตรง แข่ง ไหน กอล์ฟลำปาง มิว ไอ้มิ้ว พีจี แม่มิ้วเว้ย ขอโทษครับ เช็ค ใคร 18,000ครับ เนี่ย ปล่อยเนียวไม่ได้ โทรคุยกันนะคุยกันพอๆกับหนูไม้มันคุยกับเปิดแล้วบอก น้องคุยกัน เพิ่งไปไถมาเลย ตีแวนครับผมหมื่น อู้กับหนูเลยขนาดอู้ภาษาคน ตีแวนครับผม19,000 โอ้ 19,000 โอ้โหนี่ก็ถึงพูดได้ยังไงวะมีหัวพูดประมาณว่ามันตัวไหน หายแล้วทีมจัดวอล มิดเลยครับ เรียน AV ขี้พลังข้างหมด 21,000 2ที การครับ จบ เอา เทิร์น เอามานี่ดิมาคุยกันแม่มิวเลยดิ โอเค มานี่ดิมาคุยดิ ระยงระยางพูดเลย มีการเพิ่มมือกี่ใบครับ มันปี ตีไป5ใบ ถ้าปิดไม่ได้ก็จบแล้วครับ นะ ตีแวน16,000ครับ 16,000 ครับ ต้องคุย 18,000ครับ คุณบอกนี่ต้องคุยด้วย พีจี เช็ค18,000ครับ พี่ จบ เส้น เทิร์น พี่ ครับ เส้นทุกคนหนูที่บอกคนเดียวมา จบแล้วครับ คิดเองเอง ตีแวน14,000ครับผม ใช่ไหมหนู ป้องกันครับ ตีแวนครับ ผ ผม ม ให้คุณปิดอย่างเท่ๆเลยอ่อยครับ เช็คไม่มีทิกเกอร์ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ตาย ก็ที่จริงสายนี้ก็ไม่ใช่ว่ามันที่จริงสายนี้ก็ไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งนะแต่ว่าตัวตีสลับเขาไม่ขึ้นใช่ไหมอ่ะ ไม่ขึ้นสักใบ คน เลย นี้ก็ ก็ เนี่ยใส่ไปตั้ง6 ใบอ่ะตัวตีสลับตีลุกดิ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมมากครับขอบคุณครับ